Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆนะครับระหว่าง Apple กับจีนโดยเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือ Apple in China กันครับมาลองดูกันว่ายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายนี้เนี่ยเขาไปพัวพันกับการผลิตในจีนได้ยังไงแล้วมันส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้างนะครับค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆคือเหตุการณ์ปี 2013 นะครับตอนนั้นสื่อของรัฐบาลจีนเลย CCTV เนี่ยออกมาโจมตีเรื่องนโยบายรับประกันของ Apple จำได้ไหมครับอ๋อจำได้ค่ะตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะทีมคุกต้องเขียนจดหมายขอโทษเป็นการส่วนตัวเลยใช่ครับใช่ครับเหตุการณ์นั้นนี่มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญสะท้อนเยอะเลยค่ะคือเหตุการณ์นั้นมันเผยให้เห็นเลยว่า Apple เนี่ยพึ่งพาตลาดแล้วก็ฐานการผลิตในจีนมากแค่ไหนแต่ว่ากลับยังไม่มีกลยุทธ์ที่แบบชัดเจนพอในการรับมือกับรัฐบาลจีนหรือว่าเข้าใจบริบทการเมืองเขาดีพอถึงที่ตนนั้นก็ลงทุนไปมหาศาลแล้วนะครับใช่ค่ะลงทุนเยอะมากอย่างปี 2012 เนี่ยมีข้อมูลว่า Apple มีเครื่องจักรที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ในจีนมูลค่าตั้ง 7.3 พันล้านดอลลาร์น่ะแล้วก็ต้องพึ่งพิงพันธมิตรหลักอย่าง Foxconn มากๆเลยนะคะแต่กลับไม่มีผู้บริหารระดับสูงไปประจำที่จีนเลยค่ะคือไม่มีใครไปฝังตัวเพื่อทำความเข้าใจการเมืองท้องถิ่นหรือว่าไปสร้างความสัมพันธ์โดยตรงเลยน่าแปลกใจนะคะครับพูดถึง Foxconn นี่ก็น่าสนใจนะครับคือจากโรงงานรับจ้างผลิตธรรมดาใช้แรงงานเยอะๆราคาถูกพัฒนามาเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงได้ยังไงครับเนี่ยเห็นว่ามีวิศวกร Apple ไปช่วยสอนงานด้วยแล้วตอนนี้ Foxconn ก็ใหญ่กว่า Meta กับ Nvidia รวมกันอีกนะครับใช่ค่ะเก่งมากๆเลยแต่ก็น่าสนใจนะคะว่าจริงๆแล้ว Apple ไม่ได้เริ่มจากการเอาซอร์สทั้งหมดนะคือช่วงแรกๆเลยสมัย Macintosh รุ่นแรกๆเนี่ย Apple ก็ต้องพึ่งบริษัทอื่นอย่าง SCI ให้ผลิตแผงวงจรให้อ๋อครับหรือเคยแม้กระทั่งเอาซอร์สให้บริษัทญี่ปุ่นช่วยแก้ปัญหาเรื่องหน่วยความจำไม่พอซึ่งอันนั้นก็แบบว่าช่วยชีวิต Macintosh ไว้เหมือนกันนะคะตอนนั้นเข้าใจครับพอยุค Steve Jobs กลับมาในปี 1997 เขาพยายามจะดึงการผลิตกลับมาทำเองใช่ไหมครับลดผลิตภัณฑ์เหลือแค่ 4 อย่างใช่ค่ะให้มันโฟกัสชัดเจนขึ้นแต่พอจะผลิต iMac รุ่นแรกเท่านั้นแหละครับเจอปัญหาใหญ่เลยปัญหาใหญ่มากค่ะเพราะดีไซน์ของโจนี่ไอฟ์ตอนนั้นมันท้าทายขีดจำกัดการผลิตมากๆอย่างเรื่องการฉีดพลาสติกให้ได้รูปทรงโค้งๆที่เรียกว่า undercut อะไรนั่นใช่ไหมครับใช่เลยค่ะโรงงานตอนนั้นคือทำไม่ได้หรือทำได้ก็ไม่ดีพอมันเลยเกิดความตึงเครียดอย่างหนักเลยค่ะระหว่างทีมออกแบบหรือ ID กับทีมวิศวกรรมการผลิตหรือ PD ตึงเครียดขนาดไหนครับโอ้โหถึงขั้นมีวิศวกรโดนไล่ออกหรือว่าทนไม่ไหวลาออกไปเองก็หลายคนเลยค่ะมีเรื่องเล่าในหนังสือด้วยว่าจ็อบส์เคยตำหนิผู้บริหารฝ่ายผลิตอย่างรุนแรงมากในห้องประชุมที่เรียกว่า tooling review ประมาณว่าพวกคุณล้มเหลวอาจจะทำให้คนเป็นหมื่นต้องตกงานได้เลยนะอะไรทำนองนั้นเลยค่ะโหฟังดูดุเดือดมากครับสุดท้ายก็เลยต้องยอมเอาซอร์สการผลิต iMac ไปให้ LG ที่เกาหลีใต้แทนใช่ค่ะแม้ว่าจ็อบจะไม่ค่อยอยากทำก็ตามแต่ก็ต้องยอมแล้วการไปผลิตที่เกาหลีใต้กับ LG ตอนนั้นราบรื่นดีไหมครับก็ไม่เชิงค่ะคือมีเรื่องเล่าว่าสภาพโรงงานที่เมืองกูมีตอนนั้นยังค่อนข้างพื้นฐานมากๆเลยนะคะถึงขนาดว่าต้องถอดหลอดไฟออกครึ่งหนึ่งเพื่อประหยัดไฟอะไรแบบนั้นจริงเหรอครับค่ะแล้วก็มีเรื่องทีมคุกตอนไปตรวจงานครั้งแรกไปเจอโรงแรมที่สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ากันว่านอนไม่หลับเลยต้องยืนหลับพิงกำแพงทั้งคืนโหขนาดนั้นเลยแต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องสภาพโรงงานหรือโรงแรมก็คือ LG เริ่มรู้ว่า Apple พึ่งตัวเองมากก็เลยเริ่มใช้ความได้เปรียบเรื่องข้อมูลการผลิตเนี่ยมาต่อรองราคาอ๋อเริ่มกุมความลับไว้ต่อรองใช่ค่ะทำให้ Apple ต้องเริ่มมองหาทางเลือกอื่นแล้วทางเลือกนั้นก็คือ Foxconn ที่เสนอราคาได้ถูกกว่ามากถ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เองที่ทีมคุกเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับในการผลักดันกลยุทธ์เอาซอร์สให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสำคัญมากๆเลยค่ะทีมคุกนี่ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดแบบสุดๆจนได้ฉายาว่า Terminator Machine นะคะ Terminator Machine ทำไมล่ะครับเพราะว่ากันว่าเขามองแค่สเปรดชีตก็จับโกหกได้แล้วว่าข้อมูลตรงไหนมันดูไม่สมเหตุสมผลนะคะละเอียดมากเขาก็ค่อยๆโน้มน้าวจ็อบส์ให้เห็นถึงความจำเป็นของการเอาซอร์สมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวิกฤต .com ตอนนั้นที่บริษัทต้องรัดเข็มขัดสุดๆครับแล้วนี่ก็นำไปสู่แนวคิดสำคัญที่เรียกว่า Apple Squeeze ค่ะ Apple Squeeze อันนี้คืออะไรครับฟังดูน่าสนใจช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับได้ค่ะ Apple Squeeze เนี่ยมันเป็นเหมือนกลยุทธ์ที่Apple จะเข้าไปสอนงานถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีแล้วก็กระบวนการผลิตที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะให้กับซัพพลายเออร์เพื่อให้แน่ใจว่าซัพพลายเออร์สามารถผลิตชิ้นส่วนหรือประกอบสินค้าได้ตามมาตรฐานที่สูงลิ่วของ Apple เป๊ะๆครับแล้ว Apple ได้อะไร Supplier ได้อะไรครับ Apple ก็จะได้สินค้าคุณภาพสูงตามต้องการในขณะเดียวกันก็กดราคาต่อหน่วยจากซัพพลายเออร์ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่คือ squeeze หรือการบีบส่วนซัพพลายเออร์เนี่ยถึงแม้จะได้กำไรต่อหน่วยน้อยมากๆแต่เขายอมเพราะว่าได้ปริมาณการผลิตที่มหาศาลจาก Apple มันก็คุ้มค่าในภาพรวมอ๋อกำไรน้อยแต่ได้เยอะใช่ค่ะแล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือซัพพลายเออร์ได้เรียนรู้ทักษะเทคโนโลยีแล้วก็กระบวนการจัดการการผลิตขั้นสูงจาก Apple โดยตรงเลยแล้วเขาก็เอาไปต่อยอดได้ถูกต้องค่ะเขาก็เอาองค์ความรู้ตรงนี้แหละไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปรับงานจากลูกค้ารายอื่นๆต่อได้อีกซึ่งนี่เป็นจุดสำคัญเลยนะคะจุดสำคัญยังไงครับก็เพราะว่ามันกลายเป็นว่า Apple เนี่ยเหมือนกับช่วยพัฒนาศักยภาพของซัพพลายเออร์ในจีนไปโดยปริยายเลยค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับแล้วซัพพลายเออร์พวกนี้ก็ไปรับจ้างผลิตให้แบรนด์สมาร์ทโฟนจีนอื่นๆอย่างหัวเว่ยหรือเสี่ยวมี่ด้วยใช่ไหมครับเป๊ะเลยค่ะทำให้แบรนด์จีนเหล่านั้นเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเพราะได้ใช้ซัพพลายเชนที่มีคุณภาพสูงที่ถูกฝึกฝนมาโดย Apple นี่แหละค่ะกลายเป็นว่า Apple ช่วยสร้างคู่แข่งให้ตัวเองทางอ้อมเลยสิครับเนี่ยก็มองแบบนั้นก็ได้ค่ะมันคือจุดที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Red Supply Chain หรือห่วงโซ่อุปทานของจีนที่แข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆมีการดึงตัวคนเก่งๆจากบริษัทไต้หวันที่เคยเป็นคู่ค้าหลักของ Apple มาก่อนอย่างเช่นควอนต้าเนี่ยก็โดนดึงไปอยู่กับบริษัทจีนอย่าง Luxshare Luxshare นี่หลังๆเห็นชื่อบ่อยขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะจากปี 2012 มีแค่ประมาณ 16 บริษัทพอมาปี 2021 เพิ่มเป็น 51 บริษัทแซงหน้าซัพพลายเออร์จากไต้หวันไปแล้วค่ะโหเปลี่ยนแปลงเร็วมากแต่ว่าการพึ่งพาจีนมากขนาดนี้มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับสร้างความเสี่ยงให้ Apple เองด้วยไหมใช่เลยค่ะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงมากแล้วเราก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างตอนเกิดปัญหาที่โรงงาน iPhone City ที่เจิ้งโจวในช่วงโควิดระบาดหนักๆการผลิตหยุดชะงักไปเลยครับกระทบหนักเลยตอนนั้นหรือผลกระทบจากสงครามการค้าในยุคทรัมป์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆแต่จุดที่น่าจะเปราะบางที่สุดเลยในตอนนี้คือการที่ Apple พึ่งพาบริษัท TSMC ในไต้หวันเพียงแห่งเดียวเท่านั้นในการผลิตชิปประมวลผลหลักทั้งหมดให้กับ iPhone, iPad, Mac ทุกอย่างเลยค่ะทั้งหมดเลยเหรอครับอยู่ที่เดียวเลยใช่ค่ะชิป A series M series ทั้งหลายมาจาก TSMC ที่ไต้หวันเกือบทั้งหมดเลยนี่คือความเสี่ยงที่มหาศาลมากๆมีการประเมินว่าถ้าเกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์รุนแรงขึ้นมาจน TSMC ผลิตไม่ได้เนี่ยผลกระทบตัวเศรษฐกิจโลกอาจจะสูงถึงปีละ600,000 ล้านถึง1 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะโหไม่ใช่แค่ Apple แล้วนะครับเนี่ยกระทบทั้งโลกเลยใช่ค่ะมันเป็นความเสี่ยงระดับโลกเลยครับสรุปแล้วจากเนื้อหาในหนังสือ Apple in China เนี่ยเราก็จะเห็นภาพรวมว่า Apple กับจีนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาด้วยจากช่วงแรกที่อาจจะแค่ไปจ้างผลิตพึ่งพาคนอื่นมาสู่ยุคที่ Apple เข้าไปควบคุมกระบวนการผลิตอย่างเข้มข้นถ่ายทอดความรู้ผ่านกลยุทธ์อย่าง Apple Squeeze ที่เราคุยกันไปนะครับสิทธิภาพขยายธุรกิจได้มหาศาลเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างทุกวันนี้
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมการผลิตของจีน แล้วก็คู่แข่งของตัวเองไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญที่สุดคือ มันสร้างความเปราะบางให้กับ Apple เอง ทั้งในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพึ่งพา TSMC อย่างที่เราเน้นย้ำกันค่ะ ครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริงๆครับคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ ในเมื่อ Apple เติบโตมาโดยผูกติดกับการผลิตในจีนอย่าง เรียกว่าแทบจะแยกไม่ออกขนาดนี้ พวกเขาจะหาจุดสมดุลใหม่ได้ยังไง คือจะทำยังไงให้ยังรักษาการดำเนินงานในจีนไว้ได้ ซึ่งก็ยังสำคัญมาก แต่ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามกระจายความเสี่ยงไปยังประเทศอื่น อย่างที่เราเริ่มเห็นข่าวไปอินเดีย หรือเวียดนามมากขึ้น แล้วก็ยังต้องรับมือกับความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันดูจะซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นทุกวัน อันนี้น่าคิดมากๆครับ น่าคิดจริงๆค่ะ เป็นความท้าทายใหญ่หลวงของ Apple ในอนาคตเลยค่ะ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้ว